วัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนหลังจากที่เราตื่นมาเราจะดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกเลยก่อนการแปรงฟันซะอีกเพราะว่ามันมีข้อดีต่อสุขภาพของเราหลายๆอย่าง